วัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะการสร้างกางเกงพื้นฐานเอาไว้สำหรับนำไปดัดแปลงทำเป็นกางเกงทรงต่างๆได้เพื่อนๆสร้างกางเกงพื้นฐานตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะคลิปนี้ก็จะอธิบายให้ละเอียดทุกขั้นตอนนะคะเป็นคนไซส์ปกตินะคะเป็นคนไซส์ปกติการสร้างของกางเกงคนอ้วนเพื่อนๆไปดูที่ EP 233นะคะเราเริ่มแรกเลยก็ตั้งแต่ตอนที่เราวัดตัวนะคะการวัดตัวของเรานะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนวัดตัวใต้ขอบมาเราไม่ต้องไปหักขอบนะคะถ้าเราวัดตัวใต้ขอบมาเวลาสร้างนะคะเราจะต้องหักขอบออกไปเพื่อนๆดูนี้นะเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังให้เข้าใจเลยนะคะเราใส่กางเกงนะคะตัวไหนก็แล้วแต่ที่เราว่าเราใส่แล้วเราชอบเราใส่แล้วเราไปวัดตัวเขาจะวัดรวมขอบมาให้เราก็คือในส่วนของเป้ากางเกงและก็ขากางเกงเขาจะวัดเป้ารวมขอบมาให้เราอันนี้คือขอบนะคะขอบกางเกงอันนี้ก็กลับด้านในออกมานะคะที่เป็นสีแดงจะได้มองเห็นอันชัดๆขอบกางเกงตัวนี้จะอยู่ที่1 นิ้วเนาะ1 นิ้วเวลาเราไปสร้างกางเกงนะคะจะมีเพื่อนๆบางท่านอาจจะถามมาว่าเราจะต้องหักแบบไหนการที่เราวัดเป้ารวมขอบมาเวลาเรามาสร้างกางเกงมันสร้างได้หลายแบบหลายวิธีถ้าเราจะสร้างขอบในแพทเทิร์นตัวนี้เราไม่ต้องไปหักขอบแต่ในกรณีนี้นะคะก้อยจะหักขอบออกไปเราจะสร้างขอบข้างนอกก็คือเราจะไปขีดขอบด้านนอกนะคะการขีดขอบโค้งด้านนอกนะคะเราจะต้องหักขอบของกางเกงเวลาเราจะสร้างนี้ออกไปนะคะการหักขอบกางเกงตัวนี้นะคะ1 นิ้วเราต้องการขอบกางเกง1 นิ้วเราวัดเป้ารวมขอบมาเวลาเราหักเป้าสมมุติว่ากางเกงตัวนี้วัดเป้ารวมขอบมาแล้วเรียบร้อย27 นิ้วขอบกางเกง1 นิ้วถูกต้องไหมคะขอบกางเกง1 นิ้วฉะนั้นเวลาเราหักขอบกางเกงเราจะต้องหัก2 นิ้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเจ้าจะมีขอบด้านหน้าและด้านหลังนะคะขอบด้านหน้าและด้านหลังรวมกันคือ2 นิ้วฉะนั้นเวลาเราหักเป้านะคะหักเป้ากางเกงในส่วนของขอบออกไปเราจะต้องหัก1 นิ้วเพราะว่าขอบเรา1 นิ้วนะคะในกรณีของเป้านะคะการหักเป้านะต่อมาในส่วนของความยาวของกางเกงนะคะเราวัดความยาวของกางเกงรวมขอบมาเข่ารวมขอบมาเวลาเรามาสร้างกางเกงนะคะเราจะหักขอบออกไปแค่1 นิ้วนะคะคือความยาวของกางเกงและก็ยาวเข่าเราจะหักแค่1 นิ้วเราจะหัก2 ครั้งก็ต่อเมื่อเป้าแค่นั้นเองเพราะเขามีเป้าหน้าและเป้าหลังตัวนี้ก็ไปต่อนะคะไม่งงเนาะเข้าใจแล้วเนาะเรื่องการหักขอบเพราะว่าเราจะไปสร้างขอบด้านนอกมาเริ่มสร้างเลยค่ะเบสิกตัวนี้จะเป็นกางเกงพื้นฐานทั่วไปนะเป็นคนไซส์ปกตินะคะในส่วนของกางเกงจะไม่บวกสะโพกนะคะจะไปบวกเฉพาะชิ้นหลังเอวตัวนี้ของก้อยจะหารอยู่ที่4จดตัวเลขเอาไว้นะคะสะโพกหาร4จดตัวเลขเอาไว้สะโพกจะบวกอยู่ที่1 นิ้วแต่จะไปบวกตอนเราสร้างชิ้นหลังนะคะชิ้นหน้าเราจะไม่บวกค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนนะคะค่อยๆดูทีละขั้นตอนทีนี้การยื่นเป้าหน้าและเป้าหลังเราจะยื่นตามสัดส่วนของสะโพกเดี๋ยวก็จะเขียนไว้ใต้คำอธิบายนะคะว่าสะโพกเท่านี้เราจะยื่นเป้าประมาณเท่าไหร่นะคะไปต่อเลยนะคะไปอ่านใต้คำอธิบายนะคะการยื่นเป้าของสะโพกเท่านี้เราจะยื่นเป้าตามสัดส่วนของสะโพกของเราเหมือนเดิมนะคะเพื่อนขาจากริมกระดาษของเราขวามือเราเนี่ยวัดลงมาก่อนวัดลงมาก่อนคร่าวๆประมาณ2 นิ้วครึ่งนะคะ2 นิ้วครึ่งหรือ2 นิ้วก็ได้เอาคร่าวๆพอประมาณนะคะแล้วขีดเอาไว้เข้มๆนะคะอันนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะมองเห็นกันอยู่ไหมน่าจะเห็นเนาะเดี๋ยวก็ขีดเข้มๆเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ละเอียดเลยนะคะในคลิปนี้ต่อมานะคะเพื่อนๆขาพอเราขีดเส้นเอวแล้วได้เรียบร้อยนะคะเราขีดแล้วได้เรียบร้อยเนาะวัดจากกลางหน้าของเราออกไปหน้าตัวเราเนี่ยออกไปเลยค่ะ5 นิ้วแล้วขีดตลอดแนวลงไปเลยนะคะจากริมกระดาษหน้าตัวเราวัดออกไปเลยค่ะ5 นิ้วนี่ค่ะตีเส้นตรงถึงปลายขาเลยนะคะ5 นิ้วนะคะตีลงไปเลยค่ะตีลงไปเลยเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางเป้านะคะกลางหน้าและกลางหลังนะคะเส้นนี้นะต่อมาเราจะมาหาในส่วนของความยาวของกางเกงนะคะความยาวของกางเกงเราวัดความยาวรวมขอบมาเราจะใช้ขอบอยู่ที่1 นิ้วหักขอบไปเลยค่ะ1 นิ้วเราวัดความยาวไปเท่าไหร่
เราหักออกไปเลย1 นิ้วก็คือความยาวตัวนี้ก็จะใช้ความยาวอยู่ที่สุดกระดาษนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าให้ยาวกว่านั้นเพื่อนๆจะมองไม่เห็นมันจะล้นโต๊ะนะก็กะความยาวประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราวัดเข่ามาด้วยเอวเข่าเราก็วัดจากตรงนี้มาก็คือเอวเข่านะคะเอวเข่านี่ค่ะติ๊กเอาไว้คือเอวเข่าต่อมานะคะเราจะมาหาในส่วนของเป้ากางเกงเป้ากางเกงตัวนี้27 นิ้วนะคะ27 นิ้วรวมขอบหักขอบออกไปเลยค่ะถ้าเราไม่ได้วัดใต้ขอบเราจะต้องหักขอบออกไปอยู่ที่2 นิ้ว27หักออกไป2จะเหลืออยู่ที่25นำ25มาหาร2ก็คือในส่วนของเป้ากางเกงที่เราได้นะคะถ้าเราวัดเป้าใต้ขอบมาเราไม่ต้องไปหักนะคะในส่วนของเป้านะไม่ต้องไปหักนะคะนี่ค่ะเป้าหาร2นะคะได้เท่าไหร่เราวัดจากเส้นเอวลงมานะคะวัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับเป้ากางเกงเราหาร2ติ๊กเอาไว้เข้มๆยังไม่ต้องใช้นะคะเส้นนี้ยังไม่ต้องใช้นะคะติ๊กเอาไว้เข้มๆวัดย้อนขึ้นมาขวามือเราวัดขึ้นมาหาเส้นเอววัดขึ้นมา5 นิ้ววัดขึ้นมา5 นิ้วติ๊กเอาไว้เข้มๆจากจุดนี้ที่เราวัดขึ้นมา5 นิ้วเราหาร2นะคะ5 นิ้วหาร2จะได้2 นิ้วครึ่งจุดที่เราหาร2ของเส้นเป้าเราไม่ใช้แล้วนะเราแค่ใช้เป็นแนวทางเป็นเส้นนำแค่นั้นเองเราจะใช้เส้นที่เราหาร2นะคะงงไหมจากเส้นเอวนะคะลงมาเท่ากับเป้าที่เราหาร2ได้ติ๊กเอาไว้เข้มๆวัดขึ้นมา5 นิ้วเป็นเส้นนี้หาร2ได้จุดนี้จุดที่เราหาร2ตีเส้นออกไปเป็นเส้นฉากออกไปนะคะยาวออกมาถึงกระดาษหน้าตัวเราเส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าลึกเส้นเป้าจริงนะคะเส้นที่เราวัดขึ้นมา5 นิ้วจุดนี้ตีเส้นออกไปเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกนะคะไม่งงนะไปต่อนะคะต่อมานะคะเพื่อนๆคะเราจะมาหาในส่วนของสะโพกของกางเกงนะคะสะโพกตัวนี้เขียนไว้เลยนะคะว่าเส้นเป้านะเป้าลึกเป้าจริงอันนี้เป็นเป้าที่เราหาเส้นไม่เกี่ยวนะไม่ใช้นะคะเส้นนี้ไม่ใช้แล้วนะสะโพกนะคะเส้นสะโพกจากเส้นสะโพกวัดขึ้นมาประมาณ5 นิ้วจะเป็นเส้นหน้าท้องสำหรับคนไหนที่มีหน้าท้องนะคะจากเส้นสะโพกวัดขึ้นมา5 นิ้วขีดเบาๆคร่าวๆไว้ก่อนก็คือเส้นหน้าท้องนะคะเบาๆตัวนี้จะไม่เข้มมากนะคะเบาๆต่อมาสะโพกเราหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นกลางหน้าเส้นด้านบนเส้นนี้เป็นเส้นสะโพกนะคะจากเส้นกลางหน้าออกไปเท่ากับรอบสะโพกที่เราหาร4ได้ชิ้นหน้าเราจะไม่บวกนะคะชิ้นหน้าเราจะไม่บวกนะคะเราจะสร้างชิ้นหน้าก่อนนะคะเราจะต้องนำชิ้นหน้าร่างขึ้นมาก่อนพอเราติ๊กเอาไว้เสร็จปุ๊บนะคะตีเส้นฉากลงไปหาเส้นเป้านี่ค่ะมุมฉากถ้าเพื่อนๆอันนี้ไม่เป็นนะมุมฉากยังไงเพื่อนๆใช้มุกกระดาษขอโทษค่ะไม้บรรทัดตรงมุมของเราตรงนี้วางตรงเส้นสะโพกให้ขนานกับเส้นสะโพกแล้วตีลงไปแบบนี้นะคะเนี่ยตรงจุดนี้ตีลงไปเป็นเส้นฉากลงไปเลยค่ะหาเส้นเป้าแบบนี้นะคะตีแบบนี้นะต่อมานะคะในส่วนของการยื่นเป้าหน้าการยื่นเป้าหน้าจากเส้นกลางหน้าออกมานะคะอันนี้ไซส์สะโพกจะอยู่ที่37นะคะก็จะยื่นอยู่ที่นิ้ว1 นิ้วกับ1 กระเบียดจากเส้นกลางหน้าวัดออกมา1 นิ้วกับ1 กระเบียดนะคะการยื่นเป้าหน้าและเป้าหลังเราจะยื่นตามสัดส่วนของเราคือยื่นตามสะโพกเล็กและใหญ่ถ้าใหญ่เราก็จะยื่นเพิ่มขึ้นมาออกมาเยอะเพื่อนๆไปดูใต้คำอธิบายนะเดี๋ยวก็จะเขียนไว้นะคะว่าสะโพกเท่านี้เราสมควรที่จะยื่นเป้าหน้าเป้าหลังเท่าไหร่นะการยื่นเป้าหน้าตัวนี้ก็จะยื่นอยู่ที่1 นิ้วกับ1 กระเบียดนะก็คือเบสิกคนไซส์ปกติทั่วไปคำว่า1 นิ้วกับ1 กระเบียดเป็นยังไงเพื่อนๆไปดูนะคะของช่องพี่อารีนะคะสอนตัดเสื้อเขาจะอธิบายเรื่องนิ้วค่อนข้างละเอียดเพื่อนๆไปตามดูนะคะช่องพี่อารีนะคะสอนเย็บผ้านะเขาจะสอนเรื่องหลักนิ้วค่อนข้างละเอียดพอเราวัดจากเส้นกลางหน้าออกมา1 นิ้วกับ1 กระเบียดแล้วนะคะแล้วเราก็วัดเลยจากเส้นที่เราติ๊กเอาไว้หาเส้นสะโพกนะคะหาเส้นจุดสะโพกที่เราตีลงมาจากจุดนี้เราแบ่งครึ่งหาร2ค่ะจากจุดนี้วัดว่าได้เท่าไหร่นะคะสายวัดเลยจากจุดนี้นะคะหาเส้นสะโพกที่เราขีดนะคะนี่ค่ะที่เราขีดได้กี่นิ้วจากจุดนี้นี่ค่ะนะคะหาร2ค่ะเพื่อนๆค่ะหาร2เนาะถูกไหมเหลือเท่าไหร่หาร2นี่ค่ะแล้วก็วัดเลยจากจุดนี้นะคะตีเข้มๆเราตีเส้นลงด้านล่างขึ้นด้านบนเป็นเส้นตรงนะคะเป็นเส้นตรงถ้าเรากลัวตีบิดตีเบี้ยวเราก็วัดเลยจากตรงจุดนี้หาริมกระดาษด้านหน้าตัวเราว่ากี่นิ้วกี่เซนเราใช้ตรงนี้เป็นหลักนะคะ
ด้านล่างเราก็ทำเหมือนกันนะคะด้านบนเราก็ทำเหมือนกันตีลงไปเส้นนี้สำคัญมากนะคะเส้นนี้สำคัญเพราะว่าจะเป็นเส้นนำเวลาเราไปวางผ้าตัดกางเกงจะไม่ทำให้กางเกงเราขาบิดขาเบี้ยวนะคะเส้นนี้เป็นเส้นกลางนะคะเขาเรียกว่าเส้นกลางขาเส้นนำตัดกางเกงนะคะเวลาเราไปวางผ้านะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะต่อมาเราจะมาโค้งเป้าในส่วนของการโค้งเป้าหน้านะคะจากมุมฉากตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นมุมฉากตรงนี้ไหมคะนี่ค่ะเอียงทะแยงแบบนี้วัดขึ้นมา3กระเบียดนะคะแบบนี้นะคะวัดขึ้นมา3กระเบียดหรือประมาณ2เซนตัวเลขตัวเดียวกันจุดเอาไว้นะคะเราจะโค้งเป้าใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะตรงจุดนี้แต่ละมุมเนี่ยมันจะมีประโยชน์นะคะมันจะมีประโยชน์ของไม้บรรทัดแต่ละช่วงละจุดเนี่ยให้เราเลือกใช้ตามความถนัดมือของเรานะคะนี่ค่ะนะคะก็ขออนุญาตนิดนึงนี่ค่ะเราวัดขึ้นมา3กระเบียดนะคะโค้งเลยค่ะเราจะได้เป้าหน้านะคะพอเราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในจุดของเส้นเอวด้านหน้านะคะให้ปรับลงมาครึ่งนิ้วจากเส้นเอวที่เรานำทางเอาไว้ปรับลงมาครึ่งนิ้วนะคะเพื่อนค่ะปรับลงมาครึ่งนิ้วปรับลงมาครึ่งนิ้วปรับเข้าจากกลางหน้าเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะปรับเข้าครึ่งนิ้วปรับลงครึ่งนิ้วนี่ค่ะให้เป็นเครื่องบวกแบบนี้นะแล้วตีเส้นหาเส้นสะโพกบนตีเอียงนะคะเพื่อนค่ะตีเอียงแบบนี้นะนี่ค่ะเส้นนี้เราไม่เอาแล้วนะเพราะเราจะปรับเข้าต่อมานะคะเอวหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นที่เราปรับเข้าไปครึ่งนิ้วเมื่อกี้นะคะเท่ากับเอวที่เราหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดออกไปเลยค่ะวัดออกไปเลยวัดเอียงแบบนี้นะคะเพื่อนขาวัดเอียงหาเส้นเอวที่เราร่างขึ้นมานะวัดเอียงนะคะ6.5นี่ค่ะ6.5ถึงตรงนี้ติ๊กบวกเกล็ดไป1นิ้วนะคะติ๊กเอาไว้แล้วบวกเกล็ดไป1นิ้วนะคะบวกเกล็ดไป1นิ้วนะคะบวกไป1นิ้วต่อมาเราจะมาใส่เกล็ดตรงเส้นกลางหน้าเราบวกไป1นิ้วเราจะแบ่งข้างละเท่ากันก็คือข้างละครึ่งนิ้วในส่วนของเอวที่เราวัดปรับลงมาเอียงแบบนี้ร่างเอาไว้ก่อนนะคะร่างเอาไว้ก่อนเบาๆแบบนี้นะคะประมาณนี้มันจะเอียงประมาณนี้เนาะนี่ค่ะเราก็แบ่งเกล็ดเลยแล้วบวกไป1นิ้วแล้วเราจะแบ่งข้างละเท่ากันก็คือข้างละครึ่งนิ้วนะแล้วตีเส้นหาเส้นสะโพกบนนะคะประมาณ4นิ้วนะคะตีลงมานี่คือเกล็ดด้านหน้านะคะนี่ค่ะพอเราได้เกล็ดแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของเอวด้านหน้าปรับเลยนะคะเพื่อนขาแต่งเส้นให้สวยงามนะคะนี่ค่ะพับเกล็ดนะนี่ค่ะพับเกล็ดขีดหาเส้นเอวที่เราบวกเกล็ดนะคะนี่ค่ะที่เราบวกเกล็ดนะนี่ค่ะเราก็โค้งแต่งเส้นเอวเข้าให้สวยงามนะคะพอโค้งแต่งเส้นเอวเสร็จปุ๊บนะคะเราจะโค้งเส้นเอวหาเส้นสะโพกเพื่อนๆจะมีไม้บรรทัดโค้งนะนี่ค่ะตรงนี้เราเลื่อนหานะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้จุดตรงเส้นสะโพกหาเส้นเป้าถ้าไม่ได้จังหวะหรือไม่ได้ระดับเราเลื่อนขึ้นหาแบบนี้นะคะเพื่อนคะจุดนี้ตรงเส้นเอวให้บาลานซ์กันนะคะเราโค้งเลยนี่ค่ะเสร็จแล้วด้านหน้านะคะอันนี้ชิ้นหน้าเสร็จแล้วต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลังนะชิ้นหลังก็จะใช้สีแดงนะชิ้นหลังนะชิ้นหลังนะคะเพื่อนๆขายื่นเป้าหน้ายื่นต่อจากเส้นเป้าหน้านะคะยื่นต่อจากเส้นเป้าหน้าเพื่อนๆขอโทษค่ะเพื่อนๆเห็นเส้นเป้าหน้าตรงนี้ไหมคะตรงนี้ที่เราขีดแล้วเรียบร้อยนะคะวัดออกมา2นิ้วครึ่งเราจะใช้ชิ้นหน้าเป็นหลักวัดจากเส้นเป้ายื่นหน้าออกมา2นิ้วครึ่งแล้วตีเส้นฉากนี่ค่ะแล้ววัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วขีดเข้มๆนะคะจากเส้นกลางหน้าเส้นนี้นะคะจากเส้นกลางหน้าเส้นนี้นี่ค่ะนะวัดเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะวัดเข้าไปครึ่งนิ้วติ๊กเข้มๆนะคะขีดเส้นที่เราปรับลงมาครึ่งนิ้วขีดหากันแบบนี้นะคะขีดหากันแบบนี้นะคะต่อมานะคะเพื่อนขาจากเส้นเอวที่เราปรับแล้วเรียบร้อยเส้นนี้เส้นชิ้นหน้านะคะวัดเข้าไป1นิ้วครึ่งจากเส้นที่เราปรับเส้นเอวด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะวัดเข้าไปจากจุดนี้1นิ้วครึ่งค่ะวัดเข้าไป1นิ้วครึ่งค่ะติ๊กแล้วตีเส้นยาวลงไปหาเส้นที่เราปรับเข้ามาคนละเส้นนะคะเพื่อนขาชิ้นหน้าเราจะตีลงมาหาเส้นสะโพก
นะคะส่วนชิ้นหลังเราจะตีลงมาหาเส้นเป้าลึกคนละเส้นนะเพื่อนๆดูดีๆนะคะดูดีๆนะคะวางไม้บรรทัดให้ตรงกันแล้วขีดเอียงในส่วนของด้านบนเราขีดขึ้นมายาวไว้ก่อนแบบนี้นะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะเราจะมาส่วนของเป้าด้านหน้าทำเหมือนกันกับด้านขอโทษค่ะเป้าด้านหลังทำเหมือนกันกับด้านหน้าก็คือเราจะวัดจากมุมฉากเส้นสีแดงนะคะเส้นสีแดงมุมฉากตรงเนี้ยเราจะวัดขึ้นมา3กระเบียดเหมือนกันกับชิ้นหน้าติ๊กไว้เข้มๆนะคะติ๊กไว้เข้มๆ3กระเบียดหรือ2เซนตัวเลขตัวเดียวกันทีนี้การโค้งเป้าหน้านะเป้าหลังขอโทษค่ะการโค้งเป้าหลังเราจะใช้ส่วนนี้เป้าหน้าเราใช้ส่วนนี้เนาะนี่ค่ะเป้าหลังเราจะใช้มุมนี้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วที่เราใช้โค้งตรงเสื้อด้านหลังตรงวงแขนด้านหลังนะคะตรงจุดนี้นะวางนะคะเพื่อนๆขาวางให้ได้ระดับเส้นแนวสีแดงที่เราขีดเนี่ยแล้วหาเส้นจุดที่เราวัดขึ้นมา3กระเบียดนะคะเลื่อนให้ได้จังหวะก่อนนะนี่ค่ะนี่ค่ะโค้งเลยกางเกงเราจะได้ไม่เข้าวินเวลาเราไปตัดในส่วนการโค้งเป้านะคะเพื่อนๆไม่งงเนาะต่อมาเราจะมาเช็คเป้าของเราที่จดเอาไว้ของก้อยนะ25 นิ้วที่หักขอบออกไปแล้วหักเป้าออกไปแล้วนะคะในส่วนของขอบที่เราหักแล้วจะได้เหลืออยู่ที่25เราจะต้องวัดด้านหน้าก่อนนะคะสีแดงจดเอาไว้ก่อนนะขีดเอาไว้ยาวๆก่อนวัดด้านหน้าก่อนนะคะเพื่อนขาวัดเลยเริ่มเลยตั้งสายวัดเวลาวัดเป้านะต้องตั้งนะถ้าเรานอนสายวัดมันจะไปไม่ได้นะคะมันจะลำบากพอถึงเส้นที่เราขีดเอาไว้นะคะชิ้นหน้าเราก็ได้แล้วก็มาต่อชิ้นหลังวัดเลยค่ะวัดขึ้นมาเป้าของเราเท่าไหร่ถึงตรงไหนจดไว้เลยค่ะของก้อย25 นิ้วถึงตรงนี้ติ๊กเลยค่ะได้แล้วติ๊กเลยของเพื่อนๆถึงไหนติ๊กตรงนั้นนะคะที่ก้อยบอกว่าให้ขีดเส้นสีแดงตัวนี้ขึ้นมายาวๆไว้ก่อนนะคะมันก็มีส่วนตรงนี้นะคะต่อมาในส่วนของเราจะมาหาในส่วนของสะโพกของชิ้นหลังนะคะสะโพกชิ้นหลังบวกยังไม่ต้องบวกนะคะเราจะบวกอยู่ที่ครึ่งบวกอยู่ที่1 นิ้วก็คือครึ่งหนึ่งสะโพกหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากเส้นสีแดงชิ้นหลังเส้นสีแดงแล้วนะคะไม่เกี่ยวกับชิ้นหน้าตรงดินสอนะเป็นเส้นสีแดงวัดจากสีแดงออกไปเท่ากับรอบสะโพกที่เราหาร4แล้วนะคะวัดหาร4ได้เท่าไหร่ติ๊กเลยค่ะติ๊กเข้มเราจะบวกในส่วนของชิ้นหลังออกไป1 นิ้วเส้นชิ้นหลังของเรากระดาษแพทเทิร์นของเราชิ้นหลังมันจะมี2 แผ่นถูกต้องไหมคะฉะนั้น2 แผ่นหาร2ก็จะเหลือครึ่งนิ้ววัดออกมาอีกครึ่งนิ้วนะคะ2 แผ่นรวมกันก็คือสะโพกเราบวกไป1 นิ้วนะคะนี่ค่ะเถิบออกมาครึ่งนิ้วนะคะบวกออกไปครึ่งนิ้วรวมกัน2 แผ่นก็จะได้1 นิ้วคือการบวกสะโพกนะคะเราจะบวกเฉพาะชิ้นหลังขีดเส้นตรงเส้นฉากลงมาต่อมานะคะเราจะมาหาในส่วนของเอวนะคะในส่วนของเอวจากเส้นที่เราได้เส้นเป้าตรงจุดนี้วัดเอียงลงไปหาเส้นเอวที่เราร่างขึ้นมาตอนแรกคือเส้นนี้นะคะเอวหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากจุดนี้นะคะของชิ้นหลังนะเอียงนะคะเพื่อนขาวัดเอียงติ๊กคือตรงจุดนี้แล้วบวกเกล็ดออกไป1 นิ้วนะคะเพื่อนๆค่ะไม่จำเป็นต้องเป็น1 นิ้วนะให้บวกเกล็ดตรงนี้ตามสัดส่วนของเราบางท่านเอวนะอาจจะไม่ถึง1 นิ้วก็ได้นะคะอันนี้เบสิกภาพรวมนะบวกเกล็ดออกไป1 นิ้วหลังจากนั้นเราก็วัดจากส่วนที่เราบวกเกล็ดไปแล้วมาหาเส้นเป้านะคะตีเส้นบางๆไว้ก่อนนะคะจากจุดนี้หาจุดนี้เราก็หาร2ซะแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งนะคะติ๊กเอาไว้นะคะจากจุดนี้เราวัดได้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งเลยค่ะนี่ค่ะติ๊กแล้วตีเส้นขนานลงมานะคะหาร2ตีเส้นขนานลงมาเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้จะเป็นเส้นเกล็ดด้านหลังจากเส้นเอววัดลงมา4 นิ้วหรือ4 นิ้วครึ่งประมาณนั้นนะคะเกล็ดที่เราบวกไป1 นิ้วเราจะแบ่งข้างละเท่าๆกันก็คือข้างละครึ่งนิ้วนะคะติ๊กนะคะข้างละครึ่งนิ้วตีเส้นหาเส้นที่เราวัดลงมา4 นิ้วเกล็ดจะยาวอยู่ประมาณ4 นิ้วถึง4 นิ้วครึ่งนะคะพอเราวาดเกล็ดแล้วเรียบร้อยโค้งสะโพกนะคะโค้งสะโพกชิ้นหลังนะนี่ค่ะเลื่อนหาเลยนะคะเรียบร้อยนะทีนี้เราก็จะมาแต่งในส่วนของเอวเดี๋ยวก็จะพาทำในส่วนของด้านล่างนะเราจะแปลงกางเกงกันนะแต่งเอวให้สวยงามนะคะให้เขาโค้งรับกับเอวของเรานะคะแต่งนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะเราจะไป
ขีดขอบข้างนอกกันนะต่อมานะคะในส่วนของเพื่อนๆท่านไหนที่ลืมวัดเอวเข่ามาลักไก่แบบง่ายๆเบสิกช่างทุกคนทำแบบนี้เราลืมในกรณีที่เราลืมวัดเอวเข่านะคะวัดจากเส้นเป้านะคะตรงนี้คือเส้นเป้าเรานะคะวัดจากเส้นเป้ามาหาเส้นความยาวของกางเกงของเรานะคะได้เท่าไหร่หาร2เลยค่ะหาร2นะพอหาร2เสร็จนะแล้วก็วัดจากปลายขานี่ขึ้นมาติ๊กเสร็จยังไม่ต้องใช้นะคะบวกขึ้นมาหาด้านเอวด้านบนของเรา2นิ้วเราก็จะได้เส้นเข่านะคะเอาอีกครั้งหนึ่งนะในกรณีที่เราลืมวัดเอวเข่ามาเราวัดจากไม่ว่าจะเป็นกางเกงขายาวหรือกางเกงขาสั้นทำเหมือนกันนะคะวัดจากเส้นเป้าหาเส้นความยาวของกางเกงเราได้เท่าไหร่นะคะหาร2ค่ะหาร2นะนี่ค่ะพอหาร2เสร็จได้เท่าไหร่แล้วก็วัดจากปลายขาขึ้นมาเอาติ๊กเสร็จวัดขึ้นมาอีก2นิ้วเส้นที่เราบวกเพิ่มมา2นิ้วอันนี้จะเป็นเส้นเข่าจริงนะคะเส้นนี้เราได้แล้วนะนี่เป็นพื้นฐานการสร้างกางเกงเบื้องต้นนะคะเอาไว้ไปดัดแปลงทำเป็นกางเกงทรงต่างๆได้ต่อมาในการทำขากางเกงตัวนี้ก็จะทำกางเกงขาตรงก่อนนะกางเกงขาตรงนะคะเราก็ตีตรงลงไปเลยในส่วนของขากางเกงชิ้นหน้าเราวัดจากเส้นกลางขาออกไปหาสะโพกนี่กี่นิ้วหัวเข่าเราก็วัดออกไปเท่ากันนะนี่ค่ะจากจุดนี้กี่นิ้วตรงเข่าเราก็วัดออกไปเช่นกันตรงปลายขาเราก็วัดออกไปเช่นกันเราจะเรียกว่ากางเกงทรงตรงนะคะเราจะเรียกกางเกงทรงตรงชิ้นหลังก็เช่นกันวัดจากเส้นกลางขาหน้าและกลางขาด้านหลังใช้เส้นเดียวกันนะคะหลักๆที่ช่างตัดกางเกงเขาทำไมสร้างแพทเทิร์นแผ่นเดียวกันระหว่างชิ้นหน้าและชิ้นหลังทำไมไม่สร้างแยกนี่ค่ะคือเขาจะใช้เส้นนี้เส้นเดียวกันก็คือเส้นกลางเนี่ยชิ้นหน้าและชิ้นหลังเขาจะใช้เส้นเดียวกันอันนี้ก็ไปต่อนะจากเส้นกลางหน้าวัดออกไปหาเส้นสะโพกตรงนี้วัดว่าได้กี่นิ้วเราก็วัดออกไปเลยในส่วนของหัวเข่านะคะวัดออกไปเลยในส่วนของหัวเข่าแล้วเราก็ตีเส้นตรงลงไปถึงปลายขาเราจะได้เป็นกางเกงทรงตรงในส่วนของขาด้านในต่อมานะคะถ้าเป็นกางเกงทรงตรงถ้าเป็นขายาวในกรณีที่ขาด้านในเราจะต้องปรับเข้า1นิ้วจากจุดนี้ตรงเส้นนี้ก็คือเป้ายื่นหน้าถูกต้องไหมคะนี่ค่ะเราวัดเลยตรงนี้เรายื่นออกมา1นิ้วกับ1กระเบียดถูกต้องไหมคะถ้าตีตรงมันก็จะ1นิ้วกับ1กระเบียดนี่ค่ะแบบนี้ในส่วนของปลายขานะคะเพื่อนขาจะเป็นเส้นตรงกรณีขาตรงขายาวเนี่ยก็จะเก็บขาด้านในเฉพาะขาด้านในนะเข้ามา1นิ้วนะคะเก็บเข้ามา1นิ้วเพราะว่าเวลาเราเดินจะได้ไม่พันแข้งพันขาเพราะว่าเขาเป็นเกงขาตรงนะคะตีเข้าไปเลยค่ะอันนี้จะเป็นขาด้านในเก็บเข้าไป1นิ้วนะคะปลายขาเก็บเข้าไป1นิ้วเฉพาะขาด้านในนะคะกางเกงทรงตรงนะต่อมาชิ้นหลังทำเหมือนกันนะคะชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันจากเส้นเป้าตรงนี้ที่เรายื่นเราวัดจากริมกระดาษนี่เท่าไหร่เนี่ยตีเป็นเส้นตรงลงไปเนี่ยอันนี้เป็นเส้นตรงถูกต้องไหมคะเส้นตรงเราก็วัดในส่วนของปลายขาเขาเก็บเข้าไป1นิ้วตีเส้นนะคะตีเส้นทีนี้ปัญหามือใหม่เกิดแล้วเพราะว่าขาด้านในขาหลังและขาหน้าไม่เท่ากันถ้าเป็นช่างนะคะเขาจะไม่ปรับแล้วเขาจะไปเย็บอย่างนั้นเลยตัดแล้วเย็บเลยเขาจะนำส่วนขาที่เหลือก็คือขาด้านหน้าเขาจะเหลือใช่ไหมคะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเราปรับลงมาครึ่งนิ้วถูกต้องไหมคะด้านหน้ายังอยู่เส้นเดิมด้านหน้าเวลาเราตัดขากางเกงเสร็จแล้วขาด้านหน้าจะยาวกว่าขาในเนี่ยจะยาวกว่าฉะนั้นเวลาเราไปเย็บนะเราจะต้องใช้ขาด้านในด้านหน้าเนี่ยเอาวางไว้ข้างล่างตีนผีจะช่วยขยุ่มผ้าให้เท่ากันกับด้านบนก็คือด้านหลังนะคะในกรณีของเพื่อนๆมือใหม่นะการแก้ไขถ้าเราจะแก้ไขเราก็คือปรับขาด้านหน้าคือปลายขานี่ขึ้นส่วนที่เขายาวไปก็คือครึ่งนิ้วปรับขึ้นแล้วขีดเส้นใหม่ในการแก้ไขของมือใหม่นะคะแต่ก้อยก็จะไม่ขีดบอกนะเพราะว่าส่วนตัวก้อยก็ไม่ปรับก็ใช้เย็บแบบนั้นเลยนะคะต่อมาถ้าเราจะไปทำกางเกงทรงอื่นทรงขากระบอกหรือว่าขาเดฟขาอะไรก็แล้วแต่ในการทำขาพวกนี้นะคะเพื่อนขาเราจะวัดในส่วนของรอบหัวเข่ามาเราต้องการรอบหัวเข่ากว้างเท่าไหร่นะคะปลายขาเราต้องการกว้างเท่าไหร่เราจดมาเลยบวกรวมให้เรียบร้อยเราจดมาเลยว่าเข่าตัวนี้เข่าอยู่ที่18นิ้วนะคะปลายขาอยู่ที่15นิ้วนะคะ
18นี่คือบวกรวมแล้วเรียบร้อยของเพื่อนๆวัดต้องการเท่าไหร่ในส่วนของความกว้างของเข่าและก็ปลายขาวัดมานะคะบวกรวมให้เรียบร้อยนะคะในส่วนของเข่าตัวนี้ของก้อยจะ18นิ้วนะคะ18นิ้วเราจะทำชิ้นหน้าก่อนทุกอย่างเราจะขึ้นชิ้นหน้าก่อนเสมอนะคะ18นิ้วเราหาร2อันนี้ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนนะเพื่อนขาจุดเปลี่ยนจากกางเกงขาตรงนะจุดเปลี่ยนนะคะกางเกงเริ่มมีเชฟมีอะไรแล้วนะคะตรงจุดนี้นะคะแล้วรอบปลายหัวเข่าของเราวัดได้เท่าไหร่เรามาหาร2อย่าลืมบวกรวมนะคะบวกรวมเองนะว่าหาร2ได้เท่าไหร่หาร2แล้วชิ้นหน้าหาร2เสร็จลบไป1นิ้วนะคะตัวนี้ของก้อยได้9นิ้วลบไป1เหลือ8เหลือ8แล้วก็หารแล้วก็แบ่งออกจากข้างชิ้นหน้าข้างละ4นิ้วนี่ค่ะถึงตรงไหนนี่ค่ะหาร2ชิ้นหน้าแล้วลบไป1นิ้วนะคะหาร2ได้แล้วลบไป1นิ้วนะคะติ๊กเข้มนี่ค่ะติ๊กนี่คือส่วนของหัวเข่านะคะจุดนี้ที่เราหาร2ลบ1นะในส่วนของปลายขาของก้อย15นิ้วทำเหมือนกันกับหัวเข่านะคะปลายขาและเข่าการหารอบปลายขาทำเหมือนกัน15นิ้วหาร2นะคะชิ้นหน้าได้เท่าไหร่ลบไป1นิ้วนะคะพอได้ลบ1นิ้วเสร็จเราก็มานำมาหาตัวหลักเลยนี่ค่ะลบไป1นิ้วเหลือเท่าไหร่แล้วก็พับสายวัดก็แบ่งครึ่งออกไปข้างจากเส้นกลางขาออกไปข้างละเท่ากันนะคะติ๊กนะคะข้างละเท่ากันติ๊กเราจะตีปลายขาลงไปนะคะในส่วนของขานี่จะแลดูหลายเส้นหน่อยนะอันนี้จะเป็นทรงอีกทรงแล้วนะคะเราจะโค้งจากใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะเพราะว่าไม่ใช่ขาตรงแล้วนะโค้งจากเส้นเป้าด้านหน้าหาเส้นเข่าที่เราติ๊กแบบนี้นะคะวางให้ได้จังหวะถึงปลายขาเลยนะคะนี่ค่ะนี่กางเกงจะเป็นทรงกางเกงเข้าเชฟแล้วนะนี่ค่ะตีเลยนี่ค่ะในส่วนของด้านในนะคะในส่วนของขาด้านในนี่ค่ะนี่ค่ะนะคะจากเส้นสะโพกตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยอันนี้ชิ้นหน้านะคะจะเป็นเกงขานี่ค่ะขีดมาแล้วใช้เส้นตรงนะคะนี่เลยนี่ค่ะจะได้เป็นกางเกงขากระบอกเล็กหรือขาเดฟเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราจากคำนวณนะคะพอเราได้เสร็จนะคะเราร่างชิ้นหน้ามาถูกหลักตั้งแต่แรกจะไม่ผิดต่อมาในการทำชิ้นหลังนะคะเพื่อนๆสังเกตดีๆนะเราร่างชิ้นหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยจากจุดนี้นะชิ้นหลังนะต่อไปชิ้นหลังเราจะบวกออกไปคือ1นิ้วบวกออกไปข้างละ1นิ้วในส่วนของหัวเข่าและก็รอบปลายขานะคะนี่ค่ะบวกออกไป1นิ้วทำไมต้องบวก1นิ้วเพราะว่าชิ้นหลังเราชิ้นหน้าเราลบไปแล้วตัวนี้รอบหัวเข่านะคะรอบหัวเข่าของก้อย18นิ้วเลยนะก็จะทำให้ดูจะทวนให้ดูผลลัพธ์เหมือนกันนะคะ18นิ้วหาร2นะคะหาร2ได้9นิ้วชิ้นหลังบวกไป1หาร2แล้วบวก1ก็จะได้10นิ้วฉะนั้นตรงข้างขาตรงนี้เราจะวัดออกไปข้างละ5นิ้วนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะก็คือผลลัพธ์ได้อันเดียวกันที่จุดนี้ก็คือ10นิ้วถ้าเราทำชิ้นหน้าถูกตั้งแต่แรกนะคะถ้าเราคำนวณในส่วนของขาตรงเข่าแล้วก็ปลายขาถูกตั้งแต่แรกนะชิ้นหลังเราจะไม่ผิดเพื่อนๆก็แค่วัดจากชิ้นหน้าออกไปข้างละ1นิ้วขาด้านนอก1นิ้วขาด้านในวัดออกไป1นิ้วจากเส้นชิ้นหน้าวัดออกไป1นิ้วปลายขาก็วัดจากชิ้นหน้าออกมา1นิ้วทุกอย่างจะพอดีนะคะถ้าทำชิ้นหน้าถูกตั้งแต่แรกต่อมาเราจะมาโค้งเป้านะคะโค้งนะคะส่วนนี้นะจากเป้าหลังหาเส้นเข่าที่เรามาร์กเอาไว้เข้มๆนี่ค่ะทำไม้บรรทัดแบบนี้นะนี่ค่ะตีเส้นนี่ค่ะนี่คือชิ้นหลังนะคะจากเส้นนี่ค่ะที่เราขีดเอาไว้1นิ้วจากเส้นขากางเกงนะคะเราจะใช้ชิ้นหน้าเป็นหลักนะคะเวลาเราโค้งด้านหลังนะถ้าเป็นกางเกงพวกขาเดฟขาอะไรมันจะมีปัญหาปกติเราจะใช้แบบนี้เนาะเวลาเราใช้ไม้บรรทัดโค้งเพื่อนๆกลับนะคะกลับโค้งเพราะว่าขาเขาเนี่ยนี่ค่ะมันขึ้นอยู่กับเรานี่ค่ะเราแต่งเส้นกลับเอาแบบนี้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะทีละจังหวะนะคะเพื่อนขาอันนี้มันแล้วแต่มือเรานะคะอย่าลืมว่ากางเกงแต่ถ้าเราไม่ขีดตรงนี้ไม่ขีดตรงนี้โค้งให้สวยนะมันจะเป็นปีกนะคะตอนแรกเราใช้ตรงนี้ก่อนนะถูกไหมเนี่ยเอาที่มันแอนขีดก่อนหาเส้นเป้าก่อนนะคะประมาณนี้แล้วเราค่อยมาแต่งหาเส้นสะโพกให้เขากินเส้นเป้ามานิดๆหน่อยๆได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นกางเกง
ขากระบอกมันไม่ใช่กางเกงขาตรงนะคะหลังจากนั้นเราก็ตีตรงเลยนะคะเพื่อนคะหาเส้นที่เรามาร์กเอาไว้นะคะนี่นะคะการทำกางเกงเราจะไปทำกางเกงทรงอะไรก็ได้นี่คือเบสิกการสร้างแพทเทิร์นกางเกงนะคะเราไปขีดขอบข้างนอกนะคะเพราะว่าเราหักขอบออกไปแล้ววิธีขีดขอบนะคะเพื่อนขาการขีดขอบโค้งเพื่อนๆไปตามดูนะคะที่เพื่อนๆหลายท่านนะคะช่างเขาทำลง YouTube ให้ดูไม่ว่าจะเป็นพี่อารีสอนเย็บผ้าหรือว่าคุณอ้อยวาสนานะช่างจูแม่หม่องตัดชุดสวยก็เขาขีดขอบลง YouTube ให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆไปตามดูนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ